สวัสดีครับครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่อีกเอพิโซดหนึ่งนะครับของซีรีส์ของเรานะฮะซีรีส์ชื่อว่า Digital Transformation in the Healthcare Industry นะครับจริงวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของอีกแง่มุมนึงของ Health Tech นะครับซึ่งก็คือ Telemedicine นะฮะเป็น Hot Topic แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับผมชื่อปัญญวิทย์ ปีชพันธ์นะครับเรียกทาโร่ก็ได้นะครับวันนี้ก็มากับทางทีม Healthcare นะครับจะมีทางคุณประวีณนะครับหรือคุณไมเคิลนะครับมีคุณพริมนะครับแล้วก็มีคุณภาริษาหรือน้องแตของเรานี่เองนะครับครับงั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับเราพูดถึง Telemedicine เนี่ยจริงๆผมเรียนไปว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วนะครับจริงๆถ้าจะย้อนไปดูเนี่ยวิวัฒนาการของมันนะครับจริงๆเราเริ่มเห็นการใช้ Telemedicine นะครับตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดด้วยซ้ำนะครับทุกคนอาจจะจำไม่ค่อยได้แล้วแต่มันมีช่วงโควิดเนี่ยเราก็เริ่มมีเห็นพวกเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับถูกใช้ในอุตสาหกรรม Healthcare นะครับคราวนี้มันก็จะมีการ accelerate มากขึ้นนะฮะตอนช่วงโควิดเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มเห็นสถานพยาบาลต่างๆเนี่ย offer service ที่เป็นเรื่องของ Telemedicine นะครับให้คำปรึกษาทางการแพทย์เนี่ยทางไกลนะครับคราวนี้ต่อมาเนี่ยเราก็ถือว่าคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่เราก็จะออกมาจากยุคโควิดแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆในแง่ประเทศไทยเองเนี่ยเราก็ยังเห็นคนมาสนใจนะครับในเรื่อง Telemedicine อยู่แล้วก็สนใจมากขึ้นด้วยนะครับก็เลยคิดว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมาคุยถึงเรื่องของ Telemedicine กันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับจะมีพวกกฎเกณฑ์ต่างๆที่มีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับในเรื่องนี้งั้นเดี๋ยวอาจจะเข้าเรื่องของกฎเกณฑ์ก่อนละกันนะครับอาจจะลองถามทางทีมนิดนึงว่าตอนนี้เรามีอะไรที่มันน่าสนใจที่อยากจะมาพูดคุยกันเพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วนะครับเริ่มจากน้องแจนก่อนละกันได้ค่ะสำหรับในส่วนของ Telemedicine นะคะปัจจุบันเนี่ยทางแพทยสภาแล้วก็ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขที่กำกับสถานพยาบาลเองเนี่ยก็ปัจจุบันก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องออกมาหลายฉบับนะคะถ้าสำหรับกรณีสถานพยาบาลเนี่ยก็จะมีพระราชบัญญัติสถานพยาบาลแล้วก็กฎที่ออกภายใต้พระราชบัญญัติเนี่ยกำกับอยู่แล้วนะคะสำหรับการให้บริการของสถานพยาบาลสำหรับแพทยสภาเองเนี่ยก็ได้มีการออกเป็นแนวทางปฏิบัตินะคะหรือเราอาจจะเรียกสั้นๆว่าเป็น Telemedicine Guidelines ที่ไปใช้สำหรับการให้บริการทางของ Telemedicine นะคะจะรบกวนพี่พริมช่วยเสริมในส่วนของTelefarmacy ว่าได้มีการปัจจุบันมีกฎหมายและแนวทางปฏิบัติยังไงบ้างค่ะค่ะถ้าพูดถึง Telemedicine แล้วเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้น่าจะต้องเป็น Telefarmacy เพราะว่าเขาน่าจะต้องเป็นการดำเนินการพร้อมกันหรือว่าควบคู่ไปด้วยกันนะคะดังนั้นเนี่ยทางสภาเภสัชกรรมเขาก็จะมีข้อบังคับหรือว่าข้อกำหนดแล้วก็ประกาศต่างๆที่ออกมาเพื่อที่จะมาไกด์ฟาร์มาซิสต์หรือเภสัชกรตามร้านขายยาเนี่ยค่ะว่าจะต้องมีการปฏิบัติยังไงหรือว่าจะต้องมีการควบคุมดูแลกำกับดูแลยังไงเกี่ยวกับการขายยาแบบเทเลฟาร์มาซีอะค่ะได้ขอบคุณครับพี่พิมพ์น้องแจนคราวนี้จะกฎหมายหรือว่าจริงๆกฎระเบียบที่เราพูดถึงเนี่ยอาจจะลองมาคุยถึงประเด็นนะครับที่เรามองเห็นอยู่แล้วกันนะฮะจริงๆประเด็นหนึ่งที่ก็มีมาตั้งแต่ครั้งที่เรามาพูดกันเนี่ยก็คือเรื่องของโฟกัสที่ตัวสถานพยาบาลใช่ไหมครับ Telemedicine เนี่ยจะต้องให้บริการจากสถานพยาบาลนะครับหรือเปล่าคือผมว่าจริงๆกฎเกณฑ์ปัจจุบันเนี่ยมันบอกชัดเลยว่าถ้าจะทำ Telemedicine เนี่ยมันต้องประกอบจากตัวสถานพยาบาลนะครับแล้วจริงๆเนี่ยถ้าเราดูจาก requirement ของพรบสถานพยาบาลเองเนี่ยก็คือต้องมาขออนุญาตก่อนเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลหรือคลินิกเนี่ยถ้าจะมาขยับมาทำ Telemedicine เนี่ยอันนี้ต้องมาขออนุญาตเพิ่มเติมทีนี้มันมีประเด็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือของแพทยสภาเองก็เพิ่งออกกฎเกณฑ์ใหม่เรื่องของแนวทางข้อบังคับจริยธรรมนะครับซึ่งระบุชัดเจนขึ้นว่าถ้าจะประกอบวิชาชีพเวชกรรมเนี่ยต้องทำในสถานพยาบาลที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นเพราะฉะนั้นยิ่งสองหลักเกณฑ์เนี่ยมันยิ่งเห็นชัดเจนเลยว่าในอนาคตหรือในปัจจุบันเนี่ยการทำ Telemedicine เนี่ยมันต้องลิงก์จากสถานพยาบาลก่อนครับแล้วเราถึงจะมาทำได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อสงสัยนึงเพราะว่าถ้าเรามอง Telemedicine เนี่ยจริงๆโดยความคิดของมันเนี่ยมันควรจะทำที่ไหนก็ได้ถูกไหมครับมันเป็นสิ่งที่จริงๆไอเดียคือคุณจะอยู่ที่ไหนแพทย์อยู่ที่ไหนเนี่ยก็คุยกับคนไข้ได้
แต่ของเราปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีข้อนี้อยู่นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่าเฮ้ยมันในทางปฏิบัติในอนาคตเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่มันก็เป็นเรื่องยากนะครับเพราะเราเนี่ยก็อยู่ในอุตสาหกรรมเฮลท์แคร์นะครับคือหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ควรจะทำให้อะไรมันสะดวกขึ้นนะครับแต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยในแง่อุตสาหกรรมเนี่ยก็ต้องโปรเทคเรื่องของสุขภาพของคนด้วยนะครับงั้นจริงๆมันก็เลยมีพวกแฟกเตอร์เหล่านี้เนี่ยที่จะมาต้องเอามาคิดด้วยว่าในการที่จะดีไซน์กฎเกณฑ์เนี่ยเราควรจะชั่งน้ำหนักหรือบาลานซ์ไอ้สองประเด็นนี้ยังไงนะครับคราวนี้จริงๆมันก็จะมีเรื่องของอีกประเด็นหนึ่งนะที่แมคเคิลก็คือเรื่องของโรคด้วยที่ทางสมมติคุณหมอเนี่ยจะไปรักษาผ่านเทเลเมดิซินได้เนี่ยมันใช่คือของเราปัจจุบันเนี่ยมันบอกเฉพาะว่าไอ้การใช้เทเลเมดิซินเนี่ยให้ใช้กับโรคหรือภาวะที่มันเหมาะสมแต่ว่ามันไม่ได้ลงลึกดีเทลว่าสำหรับโรคหรือภาวะเนี้ยมันเหมาะสมสำหรับเทเลเมดิซินหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอย่างกฎหมายหลายประเทศผมเข้าใจว่าอย่างสิงคโปร์เนี่ยตัว telemedicine guideline ของเขาเนี่ยเขาลงลึกเลยว่าโรคหรือภาวะอะไรที่มันควรจะใช้ telemedicine ด้วยนะครับอันที่มันสำคัญข้อนี้คือหนึ่งเลยมันเกิดความมั่นใจให้กับคุณหมอที่จะใช้ telemedicine ว่าถ้าเราใช้กับโรคพวกนี้มันเหมาะสมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันลิงก์กับความรับผิดของเขาด้วยเพราะสมมติว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้ telemedicine กับโรคที่มันอาจจะมองว่าไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็อาจจะมีเคลมว่าเขาประกอบวิชาชีพไม่สอดคล้องกับมาตรฐานวิชาชีพเขาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดความเสียหายอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาเองก็อาจจะต้องรับผิดอันนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนขึ้นเรื่องโรคเนี่ยตัวคนไข้เองตัวแพทย์เองเนี่ยก็จะมีความชัดเจนว่ามันเหมาะสมที่จะใช้จริงก็จะมีความสบายใจในการใช้บริการนี้ด้วยนะก็กลับไปที่เมื่อกี้ที่ทาโร่พูดว่าเรื่องความปลอดภัยของคนไข้ครับผมว่าจริงๆก็เป็น point ที่สำคัญคือในทั้งคุณหมอที่จะเป็นคนรักษาเนี่ยก็จะได้มั่นใจด้วยว่าโรคเหล่านี้เนี่ยใช่ไหมครับเราสามารถให้คำปรึกษาผ่านเทเลเมดิซินได้นะครับคนไข้ก็เช่นเดียวกันคราวนี้อีกแง่มุมหนึ่งครับของเทเลเมดิซินเนี่ยที่จะต้องดูเลยนะครับไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของเทเลฟาร์มาซีนะครับพี่พิมพ์อันนี้คุณหมอวินิจฉัยแล้วนะครับว่าเราเป็นโรคอะไรเนี่ยคราวนี้ก็ต้องเป็นการให้การรักษาและหรือการจ่ายยานะครับคราวนี้ถ้าพูดถึงเทเลฟาร์มาซีเนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องคิดกันเลยเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการขายยาออนไลน์ใช่ไหมพี่พิมพ์ในแง่มุมนี้เนี่ยตอนนี้ครับอาจจะรบกวนพี่พิมพ์เล่าให้เราฟังนิดนึงว่าแค่ของกฎเกณฑ์เนี่ยตอนนี้มันมีข้อจำกัดยังไงบ้างนะครับค่ะคือถ้าสมมติว่าเป็นการขายยาออนไลน์หรือว่าเป็นการโฆษณาออนไลน์เนี่ยการโฆษณาออนไลน์นี่คือต้องขออนุญาตอย.คือต้องขออนุญาตเป็นใบอนุญาตโฆษณายาแผนปัจจุบันนะคะแล้วก็การขายยาออนไลน์เนี่ยก็จะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าจะต้องเป็นยาสามัญประจำบ้านเท่านั้นคือยาตามประกาศยาสามัญประจำบ้านถึงจะสามารถขายออนไลน์ได้เนื่องจากว่ายาสามัญประจำบ้านสามารถขายได้ทั่วไปนะคะไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องติดเรื่องว่าจะต้องขายในสถานที่ที่มีใบอนุญาตขายยาเท่านั้นก็จริงๆกฎเกณฑ์ของกฎหมายยาพรบยาของเราปัจจุบันเนี่ยมันยังจำกัดคล้ายๆว่ามองว่าคือมันเป็นกฎหมายที่เก่ามากใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอเดียของร้านขายยาเนี่ยมันก็คือที่เราเรียกว่า brick and mortar ก็คือเป็นร้านที่มีอยู่แต่โลกเรามันปรับไปคือปัจจุบันมันออนไลน์เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยวิวัฒนาการของมันเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นขายออนไลน์แต่ก็กลับมาประเด็นเรื่องความปลอดภัยอยู่ดีเพราะว่ามันอาจจะอย่างที่พี่พิมพ์เรียนว่ามีบางยาบางตัวที่มันอาจจะต้องควบคุมเป็นพิเศษที่อาจจะไม่เหมาะสมกับการโฆษณาหรือขายให้กับประชาชนทั่วไปโดยที่ไม่มีเภสัชกรหรือแพทย์มาดูแลครับส่วนอีกอันหนึ่งเรื่องถ้าสมมติพี่ไม่รู้ว่าการส่งยาเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงการสั่งจ่ายยาส่งยาเนี่ยมันจะเป็นประเด็นไหมใช่ค่ะในส่วนของการส่งยาเนี่ยพอเรามีการสั่งจ่ายยาในการให้บริการเทเลเมดิซินแล้วก็เทเลฟาร์มาซีใช่ไหมคะถ้าจะทำให้การให้บริการเทเลฟาร์มาซีเนี่ยมันสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็ควรที่จะต้องมีการส่งยาให้กับผู้ป่วยที่บ้านได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากลับมาดูที่ตัวกฎหมายเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันยังเป็นคอนเซปต์ของร้านขายยาอยู่แล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องอาจจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลหรือว่าอาจจะต้องไปซื้อยาที่ร้านขายยา
โดยตรงเนี่ยใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีเนี้ยค่ะก็กฎหมายก็ยังไปไม่ถึงการส่งยาให้กับผู้ป่วยที่บ้านขนาดนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องจับตาดูต่อไปว่าในอนาคตจะมีกฎเกณฑ์ที่ออกมารองรับในส่วนนี้หรือเปล่าเพื่อให้บริการเทเลฟาร์มาซีได้เกิดขึ้นจริงนะคะใช่ครับก็เป็นประเด็นที่ดีเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าถ้าเรามองในเรื่องของเทเลเมดิซินนะคือมันจะต้องมองเป็นแพลตฟอร์มแล้วนะครับผมว่าตอนนี้คือมันจะมองเหมือนกับเป็นการวินิจฉัยโรคแยกออกมาจากการสั่งจ่ายยาเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้ละคือตอนนี้คิดว่าสิ่งที่ผู้ประกอบการหลายๆคนนะฮะหรือว่าสิ่งที่คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะครับเพื่อผลักดันแอเรียนี้ต่อไปก็คือการมองทุกอย่างเป็นแพลตฟอร์มนะครับเป็นแพลตฟอร์มในการทำเทเลเมดิซินด้วยแพลตฟอร์มการทำเทเลฟาร์มาซีด้วยนะครับต้องควบคู่กันไปนะครับคราวนี้อาจจะลองชวนทุกท่านคุยในเรื่องของโอกาสแล้วกันนะครับแล้วเราพูดถึงข้อจำกัดไปบ้างแล้วนะครับพูดถึงเรื่องโอกาสว่าในอนาคตเนี่ยเรามองว่าเทเลเมดิซินเนี่ยจะไปหรือเราจะเห็นวิวัฒนาการของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างเริ่มก่อนพี่นันก่อนเลยจริงๆพี่ว่าคือตัวทุกคนคิดว่าในพอมาถึงตรงนี้ทุกคนเข้าใจแล้วเทเลเมดิซินเทเลฟาร์มาซีแล้วอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่ามันเป็นวิวัฒนาการโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่มี2อย่างนี้อยู่พอเราไปยิ่งของเราเน้นสร้างเศรษฐกิจที่เป็นดิจิทัลอีโคโนมีเนี่ยมันมาอยู่แล้วก็จริงๆเพราะฉะนั้นโอกาสเนี่ยที่จะพัฒนาอย่างที่ทารุบอกว่าแพลตฟอร์มที่มันเป็นสมบูรณ์แบบที่มีทั้งเทเลเมดิซินเทเลฟาร์มาซีเนี่ยมันมีโอกาสโตเยอะเพียงแต่ว่าอาจจะมาดูว่าเฮ้ยในประเทศของเรากฎหมายที่มันมีอยู่เกี่ยวข้องเนี่ยมันอาจจะทำปรับปรุงอะไรได้หรือเปล่าที่มันทำให้มันสมบูรณ์แบบขึ้นโดยเฉพาะรับรองอย่างที่เราคุยมีว่าการส่งยาการซื้อขายออนไลน์เนี่ยให้มันเหมาะสมแล้วก็มีข้อกำหนดที่ชัดเจนมากขึ้นครับจริงผมก็ฟังนี้ก็คิดไปอีกสเต็ปนึงนะฮะจริงๆเราก็จะมีอีกซีรีส์นึงที่พูดถึงเรื่องของ Metaverse นะครับในแง่มุมของ Healthcare เนี่ยจริงๆอันนี้มันก็เกี่ยวอยู่เหมือนกันคือพอเรามองภาพมันเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยจริงๆการทำเทเลเมดิซินเนี่ยอาจจะไปในรูปแบบของพวก Metaverse ก็ได้นะฮะนี่เราก็เห็นพวกหลายๆสถานพยาบาลเนี่ยก็ลองมา explore เรื่องนี้อยู่เหมือนกันคือรักษากันโดยเนี่ยก็เป็นอวตารเนี่ยมานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการเก็บข้อมูลที่มัน seamless มากขึ้นนะครับผมว่าในแง่โอกาสในแอเรียเนี่ยมันมีอีกมากมายจริงๆนะฮะแต่ว่าจริงๆก็กลับมามองถึงโอกาสปัจจุบันก่อนแล้วกันนะคืออันนี้เรากำลังพูดถึงว่ากฎหมายจะแก้ไหมไม่แก้ไหมเนี่ยแต่คิดว่าในแง่กรอบของกฎหมายปัจจุบันเนี่ยจริงๆมันก็มี opportunity ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะจริงๆที่มันจะ explore ได้เนี่ยซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอะไรที่ผมว่าน่าสนใจในแง่ทั้งธุรกิจแล้วก็ในแง่ของคนเราที่เป็นเหมือนกับคนไข้ที่มาใช้บริการนี้ด้วยนะครับแต่พี่พิมพ์มีอะไรเสริมไหมในเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยค่ะอย.เนี่ยน่าจะเป็นหน่วยงานหลักเลยที่เขาดูแลเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวกับการขายยาโดยตรงนะคะซึ่งเท่าที่ทราบก็คือเขาก็มีความตั้งใจที่เขาจะส่งเสริมเทเลเมดิซินเทเลฟาร์มาซีอันนี้เราก็ต้องรอดูต่อไปว่าในอนาคตหรือว่าใกล้ๆแค่ไหนที่อย.จะมีประกาศออกมาเพื่อที่จะมาช่วยส่งเสริมธุรกิจในด้านนี้แล้วก็ส่งเสริมการรักษาพยาบาลของคนไข้ค่ะเพื่อสำหรับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคือเขาก็จะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลที่จะเกิดขึ้นถ้าสมมติว่าคนไข้สามารถไม่ต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาลสามารถรับบริการแบบเทเลเมดิซินได้เนี่ยทางโรงพยาบาลของภายใต้สังกัดของกระทรวงสาธารณสุขเขาก็จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้ค่อนข้างเยอะเลยใช่ขอบคุณมากครับพี่พิมพ์งั้นก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็คิดว่าเราก็ได้มาพูดคุยกันนะครับสั้นๆในเรื่องของ development ในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ telemedicine นะครับแล้วก็บวกกับโอกาสที่เราเห็นใน area นี้นะครับถ้าเรามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจต่อไปเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะมาแชร์กันในซีรีส์นี้ด้วยนะครับงั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ